ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 ใส่ใจใกล้ชิดคิดเพื่อวิถีชีวิตชุมชนท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ EEC เพื่อเป็นประตูการค้าของนักลงทุนสู่ประเทศเมียนมากัมพูชาเวียดนามสปป.ลาวจีนและอินเดียการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังให้เป็นท่าเทียบเรือและขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างประเทศขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศพร้อมยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยควบคู่กับการใส่ใจสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนบริเวณรอบพื้นที่โครงการนอกจากนี้ยังได้มีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณูปโภคเพื่อช่วยยกระดับท่าเรือแหลมฉบังให้ดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่งท่าเทียบเรือ A โครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟโครงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรภายในท่าเรือแหลมฉบังโดยในทุกขั้นตอนของการดำเนินงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญต่อการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ด้วยการกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญตั้งแต่ในระยะก่อนการก่อสร้างระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการโดยมีรายละเอียดดังนี้ระยะก่อนการก่อสร้างเรามุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงของโครงการให้ประชาชนได้ทราบอย่างทั่วถึงผ่านป้ายประชาสัมพันธ์วิทยุชุมชนและสื่ออื่นๆเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนโดยจะดำเนินการก่อนการก่อสร้างอย่างน้อย1 เดือนพร้อมกันนี้ได้กำหนดให้มีการติดตั้งตู้รับเรื่องร้องเรียนไว้ในพื้นที่ชุมชนเช่นบริเวณหน้าเทศบาลโรงพยาบาลเป็นต้นและคอยติดตามตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเป็นประจำทุกวันเพื่อคลี่คลายความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญต่อปัญหาความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศชายฝั่งจึงกำหนดให้มีการศึกษาการทับถมของตะกอนและการกัดเซาะชายฝั่งครอบคลุมพื้นที่อ่าวบางละมุงนาเกลือและหาดพัทยาให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา1 ปีเพื่อศึกษาและเตรียมการรับมือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวระยะก่อสร้างเราให้ความสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยาทางทะเลและชายฝั่งจึงกำหนดให้ติดตั้งม่านกันตะกอน2 ชั้นล้อมรอบพื้นที่ก่อสร้างเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของตะกอนพร้อมทำการตรวจวัดคุณภาพน้ำทะเลนอกม่านกันตะกอนทุกชั่วโมงหากพบปริมาณสารแขวนลอยไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานจะสั่งให้หยุดดำเนินการก่อสร้างทันทีนอกจากนี้เรายังใส่ใจต่อความปลอดภัยและปัญหาจราจรในชุมชนจึงกำหนดให้ขนส่งวัสดุก่อสร้างได้เฉพาะช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเท่านั้นและห้ามขนส่งวัสดุก่อสร้างในชั่วโมงเร่งด่วนโดยเด็ดขาดระยะดำเนินการการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้รับทราบถึงข้อห่วงใยและความกังวลใจของประชาชนเรื่องการจัดการน้ำเสียภายในบริเวณท่าเรือแหลมฉบังจึงกำหนดให้เรือขนส่งสินค้าทุกลำที่มีขนาดตั้งแต่ 400 ตันกรอสขึ้นไปต้องติดตั้งอุปกรณ์แยกน้ำมันออกจากน้ำเสียสำหรับเรือบรรทุกขนาดใหญ่กว่า 10,000 ตันกรอสจะต้องมีระบบควบคุมและเฝ้าระวังการระบายทิ้งน้ำมันจากเรืออีกทั้งได้ประสานงานร่วมกับกรมเจ้าท่าและตำรวจน้ำเพื่อตรวจสอบควบคุมไม่ให้มีการลักลอบปล่อยน้ำเสียและน้ำอับเฉาจากเรือลงสู่ทะเลทั้งในบริเวณท่าเรือและในน่านน้ำไทยในส่วนของอาคารต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณพื้นที่โครงการจะต้องติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปเพื่อให้การบำบัดน้ำเสียเป็นไปตามมาตรฐานนอกจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรในชุมชนรวมถึงลดผลกระทบจากการวางตู้สินค้าเราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าจากทางถนนมาเป็นระบบรางหรือทางน้ำให้มากขึ้นพร้อมกำหนดให้โครงการต้องจัดให้มีพื้นที่สำหรับกองตู้สินค้าอย่างเพียงพอสำหรับรองรับปริมาณตู้สินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต
นอกเหนือจากผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมแล้วการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ตระหนักและให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่งต่อการกำหนดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ผู้ได้รับผลกระทบโดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ด้านการประมงเปิดโอกาสให้กลุ่มประมงผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงหอยในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างพร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและส่งเสริมการจัดตั้งธนาคารปูกุ้งในรูปแบบของสหกรณ์โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับจัดซื้อพันธุ์สัตว์น้ำอีกทั้งจัดตั้งสหกรณ์น้ำมันเพื่อช่วยเหลือกลุ่มประมงที่อาจจะต้องทำประมงห่างไกลฝั่งมากขึ้นนอกจากนี้ยังจัดให้มีโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในอ่าวบางละมุงอย่างต่อเนื่องด้านการท่องเที่ยวร่วมฟื้นฟูพื้นที่ชายหาดและขุดลอกตะกอนเลนบริเวณปากคลองบางละมุงอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันปัญหาการทับถมของตะกอนดินทรายพร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศชุมชนและการท่องเที่ยววิถีประมงอ่าวบางละมุงด้านคุณภาพชีวิตจัดสรรพื้นที่ของท่าเรือจำนวน55 ไร่เพื่อให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจรวมถึงเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าแปรรูปและอาหารทะเลสดรวมทั้งจัดตั้งกองทุนคุณภาพชีวิตและสุขภาพชุมชนอีกด้วยด้านการชดเชยเยียวยาและติดตามตรวจสอบเรามีแนวทางในการจ่ายค่าชดเชยอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมพร้อมจัดให้มีตัวแทนชุมชนรอบพื้นที่ท่าเรือร่วมเป็นกรรมการคอยติดตามตรวจสอบการดำเนินมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยชุมชนรวมถึงการจ่ายค่าชดเชยช่วยเหลือให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งนี้โครงการได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาค่าชดเชยและแนวทางการลดผลกระทบแล้วโดยมีนายอำเภอบางละมุงเป็นประธานและมีตัวแทนภาคประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและตัวแทนท่าเรือแหลมฉบังเป็นกรรมการโดยได้เริ่มประชุมครั้งที่ 1ไปเมื่อวันที่19 กันยายนที่ผ่านมาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3จะเป็นกุญแจสำคัญของการพัฒนาประเทศซึ่งการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาสมดุลแห่งการพัฒนาเพื่อให้ชุมชนและท่าเรืออยู่ร่วมกันได้อย่างปกติประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน